นี้เราอยู่ในช่วงประสบการณ์คนหัวลุกครับผมได้รับพัสดุมาจากทางจังหวัดเชียงใหม่หรือไม่ก็เชียงรายผมก็จำไม่ได้พัสดุแกะออกมาเป็นพัสดุลึกลับมากนะครับดูสิครับแกะออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับผมจะเป็นพีระมิดของอียิปต์ก็ไม่ใช่นะครับหรือว่าเป็นหมวกของท่านลอร์ดเวเดอร์ของ Star Wars มันก็ยังไม่ใช่มันคืออะไรครับผมดูสิครับเป็นทรงพีระมิดนะน้ำหนักก็เยอะนะครับเยอะมากประมาณสัก10 กิโลนะครับผมด้านนี้สกรีนไว้ว่าYamaha Stereo Power Amplifier มันคือตัวขยายเสียงนี่เองเดี๋ยวให้ดูด้านล่างมันหนักจริงๆสาระนี่โคตรหนักเลย Yamaha 1,200 วัตต์ผลิตโดยบริษัทนิปปอนคากิ Made in Japan มันก็คือ Power Amp นั่นเองครับผมรูปทรงนี้ใครเคยเห็นกันบ้างครับผมหน้าตาแปลกๆนะครับสำหรับ Yamaha รุ่นนี้นะครับผมเป็น Power Amp รุ่นเก่าพอสมควรนะผมเก่ามากนะครับเป็นดีไซน์แบบให้มันเข้ากันกับรูปทรงหรือว่าเข้ากับการตกแต่งภายในบ้านนะครับผมเป็นเครื่องเสียงระดับชั้นนำเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้พี่จากทางเอาเป็นภาคเหนือแล้วกันนะครับผมก็จำไม่ได้ว่ามาจากเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยอยู่2 เชียงนี่แหละคือพี่เขาไปส่งร้านซ่อมแถวบ้านแล้วมันจากเดิมที่เปิดได้ฟังได้1 ข้างหลังจากซ่อมเสร็จมาครับผมไฟไม่เข้าเลยไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับผมก็เลยส่งมาให้ผมเช็คนะอันนี้ผมก็เคยเจอเพิ่งเคยเจอไม่ใช่เคยเจอเพิ่งเคยเจอสำหรับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันบ้างนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับแกะออกมาแล้วครับผมดูสิครับไม่กล้าถอดเลยไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนเนี่ยนะฮะแต่เท่าที่สังเกตนะผมดูครับผมตัวทรานซิสเตอร์เป็นแปลกๆไหมนะครับผมว่าแปลกนะครับผมเดิมมันจะเป็นรูยึด2 รูนะผมซึ่งมันไม่ใช่ตัวถังแบบนี้นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับผมอันนี้ช่างคนก่อนเขาน่าจะหาอะไหล่ไม่ได้แล้วก็ยัดทรานซิสเตอร์พวกนี้ใส่แทนนะครับผมแต่ทำไมไม่ทำมันจบมันถึงมือผมทำไมของยากๆนี่ชอบส่งกันมาจังก็เลยเดี๋ยวผมจะขอจัดการพวกนี้ก่อนนะครับผมคลิปนี้คงไล่เช็คยากเพราะว่ามันไม่รู้จะเริ่มตรงไหนครับซับซ้อนเหลือเกินนะครับเดี๋ยวผมขอไล่เช็คพวกนี้ก่อนนะครับผมให้มันสมบูรณ์แบบเดี๋ยวผมจะมาเทสให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเครื่องอย่างเงี้ยมันใช้ยังไงเนี่ยโอเคนะครับขอซ่อมก่อนแล้วกันนะครับนี่นะครับเป็น power transistor นะครับทั้งหมด12 ตัวนะครับที่เราต้องเปลี่ยนให้กับตัวแอมป์พีระมิดของ Yamaha ตัวนี้นะครับผมซึ่งอันเดิมนี้ใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับผมนี่สภาพด้านในนะฮะทั้งตัว VR ปรับค่าตรงนี้ก็เสื่อมสภาพแล้วครับผมหลายจุดนะครับที่ต้องซ่อมแก้ไขนะครับผมไม่ใช่แค่ตัว power transistor นะครับเดี๋ยวถ้าเครื่องเสร็จเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขอจัดการให้มันเสร็จสับให้มันเอี่ยมอ่องสวยงามก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูอีกรอบนะครับผมPower Ampพีระมิดของ Yamaha ตัวนี้ครับมีความเจ๋งอีกตัวหนึ่งนะผมบอกให้ดูนะระบบหม้อแปลงเขานะครับผม
ไม่ใช่ว่าเราจะเอาไฟมาอัดเข้าเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เป็นส่วนของหม้อแปลงนะเห็นไหมครับฝั่งไฟ Input เนี่ยเขาจะมีวงจรนี่ครับผมนี่นะฮะเหมือนเป็นตัวปรับแรงดันไฟนะครับผมเหมือนเป็นไฟระบบออโต้นะครับผมคล้ายๆกับระบบสวิตชิ่งของเราแต่นี่คือเป็นการกำหนดโดยใช้ไตรแอกนะครับผมจ่ายให้เข้ากับตัวหม้อแปลงนะฮะเราจะเอาไฟ220ตรงๆอัดเข้าไม่ได้นะครับผมต้องผ่านตัวระบบวงจรของเขานะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไฟตรงเนี้ยที่อัดเข้ามามันถ้าเรา200ผมเคยเอา220อัดเข้าดูนะครับผมปรากฏว่าโหลดสูงเกินนะครับผมเหมือนหม้อแปลงมันช็อตแต่ที่จริงมันไม่ได้ช็อตคือมันต้องผ่านวงจรของมันนะครับผมเหมือนแบบว่าขณะที่ไม่ใช่งานเนี่ยก็ให้มันกินกระแสน้อยๆนะครับขณะที่ทำงานเนี่ยเขาก็จะอัดกระแสเข้าไปนะครับผมสมมุติถ้ามีการดึงโหลดมากเกินไปนะครับผมตัวนี้เป็นตัวกำหนดกระแสไฟให้กับตัวหม้อแปลงเลยนะครับผมก็จะอัดไฟเข้าให้เยอะเลยนะฮะเพื่อเพียงพอต่อความต้องการของปริมาณความกำลังวัตต์ที่จะออกไปนะฮะอันนี้ก็เหมือนโดนซ่อมมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวต้องซ่อมอีกนะโอ้จะเสร็จไหมล่ะครับงานนี้ถ้ามันพังเยอะเหลือเกินโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ออกหมดแล้วนะครับผมไอ้พวกนี้แล้วก็เอาออกไปนะครับคือเดิมทีมันจะเป็นทรานซิสเตอร์แบบตัวถังแบบนี้แหละครับผมแต่ว่าไซส์เล็กกว่านี้นะครับมันเป็นทรานซิสเตอร์แบบของรุ่นเก่าครับผมของพวกโมโตโรล่าอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ผมเลยจับของไซเคิลมาใส่แทนนะครับผมแต่ว่าก็ใช้ได้สเปคสูงกว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วขั้นตอนการประกอบของเครื่องนี้มันก็ยุ่งยากนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้ผมก็ใส่ผิดด้านไปมันต้องใส่แบบนี้ครับหม้อแปลงมาใส่ตรงนี้แล้วก็เชื่อมต่อสายครับอันนี้สาย AC นะครับที่ผมต่ออยู่เนี่ยคือไฟเข้าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดต่อไฟออกนะครับโอเคเรียบร้อยตัวนี้ก็ต่อปลั๊กนะครับแต่ว่าอันดับแรกเราต้องขันยึดก่อนครับยึดน็อตให้ครบก่อนตัวนี้ปลั๊กก็อยู่ลึกหน่อยแล้วก็ยัดเข้าไปครับปลั๊กโอเคนะครับเรียบร้อยงั้นเราก็ประกอบลงฝาครอบมันนะครับPerfect ตอนนี้ผมก็ทำการประกอบอุปกรณ์ทั้งหมดเข้ากับตัวบอดี้ของตัว Power Amp Yamaha ตัวนี้แล้วนะครับผมก่อนจะไปฟังเสียงเดี๋ยวผมอธิบายหลักการทำงานคร่าวๆของเครื่องนี้ให้ฟังนะตัวนี้นะผมดูเหมือนมันจะเป็นหลักการง่ายๆนะครับแต่คุณรู้ไหมว่าเครื่องนี้นะครับเป็น Power Amp ระบบ Clutch Head นะผมชุดจ่ายไฟ2สเต็ปนะครับผม
สเต็ปแรกก็คือไฟเลี้ยงบวกลบ40โวลต์นะครับมาเลี้ยงชุดขยายนะครับแล้วก็สเต็ปที่2บวกลบ80โวลต์เลยนะครับผมกำลังขับสูงนะครับอยู่ที่กำลังขับประมาณ200 วัตต์ RMS ต่อข้างนะครับคิดที่8โอห์มนะครับผมนี่ครับฝั่งชุดขยายนะครับหลายคนคงสงสัยว่ามันก็มีแค่ฝั่งละ2คู่นะครับผมซ้ายขวานะครับแล้วพวกด้านข้างนี่ทำอะไรนะครับมันก็คือตัวซัพพลายสวิตชิ่งนั่นเองนะครับผมสวิตชิ่งสวิตช์ไฟนะครับผมระหว่าง40กับ80นะครับถ้าสัญญาณเอาท์พุตคลิปเมื่อไหร่นะฮะไฟ80โวลต์จะวิ่งมาจ่ายให้ตัวนี้ทันทีนะครับหลักการคาดเฮดก็ใช้หลักการประมาณว่าใช้ไฟเลี้ยงต่ำเพื่อไม่ให้ทรานซิสเตอร์เอาท์พุตร้อนนะครับผมเพื่อลดการสูญเสียของพลังงานนะฮะเดี๋ยวจะเทสวัดไฟให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเสียบปลั๊กกันเลยเปิดสวิตช์ด้านไหนวะเนี่ยสวิตช์อยู่ด้านนี้ครับต้องรอฟังเสียงรีเลย์ครับมาแล้วทีนี้จะวัดไฟให้ดูนะครับผมจับกาวที่ตัวถังเนี่ยแหละครับแล้วก็มาดูไฟเลี้ยงที่ชุดขยายนะฝั่งนี้ก็ได้จับที่ขา4 ลบ36นะครับแล้วก็บวก36นะครับณตอนนี้นะครับผมอันนี้คือไฟเลี้ยงจริงนะครับผมที่มาเลี้ยงชุดขยายแล้วก็มันจะมีไฟแช่ที่ตัวทันเตอร์พวกนี้นะครับผมอันนี้ที่ปล่อยออกไปหาชุดขยายณตอนนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันมีไฟไฮโวลต์นะครับนี่นะครับผม77โวลต์77 ลบ77กับบวก77นะครับผมเห็นไหมฮะมีไฟรอไว้อยู่แล้วนะครับผมเป็นระบบที่ออกแบบออกมาค่อนข้างดีนะครับผมออกแบบมาค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวนี้นะครับดีเลยนะฮะเป็นชุดขยายแบบชั้นนำสำหรับตัว Yamaha นะครับผลิตจากประเทศญี่ปุ่นโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงไปฟังเสียงดีกว่าครับตอนนี้คือผมต่อสัญญาณทั้งลำโพงนะครับสัญญาณเสียงโปรแกรมรุ่นนี้ไม่มีโวลูมครับผมเป็น power amp เฉยๆนะฮะแต่เนื้อเสียงจะเป็นยังไงมาฟังกันนะครับอันนี้ต่อกับโทรศัพท์นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันเนาะกับหลวงพ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันป่วยตัวช่วยไม่มีเลยพอลูกมันความจนขาดกำลังใจความหมายไม่พอปุ่มที่มันมีนะครับผมสำหรับเครื่องนี้นะครับผมที่มีก็คือปุ่มมิวเสียงนะครับมีแค่นั้นนะครับผมส่วนตัวอื่นก็เป็นแค่สัญญาณเข้านะสัญญาณออกนะครับผมเสียงเบสแน่นนะครับผมเพราะว่ากำลังขับตั้ง200 วัตต์นะต่อข้างเลยนะครับผมเสียงดีครับใสแล้วก็เบสเนี่ยค่อนข้างหนานะครับผมเสียงชัดเจนนะครับผมเป็นส่วนรวมใจพาชีเป็นบุญที่ลูกได้เดี๋ยวให้ดูด้านบนของเครื่องนะครับผมอันนี้ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเสียงก็โอเคนะครับผมด้านบนนะครับมันจะมีสวิตช์อยู่ตั้งข้างล่างปรุงไฟ power นะฮะเวลาเราเปิดปุ๊บกดเข้าไปนะครับมีทั้งไฟ power แล้วก็ไฟ protect นะครับ
สักพักไฟโปรเทคจะตัดนะครับผมเนี่ยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถใช้งานเครื่องได้เลยนะครับผมอันนี้เป็น Yamaha นะครับ Stereo Power Amplify รุ่น B6 นะครับผมหรือบางคนเรียกว่ารุ่นพีระมิดนั่นเองนะครับเอาอีกสักเพลงแล้วกัน อันนี้เพลงปลุกใจครับผมใครที่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะมีอะไรให้โชว์แค่นี้แหละนะครับสำหรับตัว Power Amp ทรงพีระมิดนั่นเองนะครับผมรุ่น B6 นะครับของ Yamaha นะครับ Made in Japan เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเคครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ